สวัสดีค่ะ1 ชั่วโมงจากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการเดินไปสู่ความสุขโดยพระอาจารย์ธวัชชัยทัชชชโยเจริญพรท่านผู้ฟังทุกท่านหวังว่าทุกท่านคงมีความสุขกายสุขใจกันดีนะแม้ว่าดินฟ้าอากาศจะแปรปรวนเปลี่ยนแปลงยังไงก็ตามหรือว่าบรรยากาศการบ้านการเมืองจะดูอึมครึมแฝงสับสนสักแค่ไหนหรือบางท่านอาจจะมีร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วยออดๆแอดปวดหัวตัวร้อนยังไงก็ตามถ้าเรายังคงรักษาใจของเราให้หยุดนิ่งๆสบายๆที่กลางกายในตัวที่โบราณบอกให้ใจอยู่กับเนื้อกับตัวได้เนี่ยความสุขย่อมเกิดกับเราอย่างไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไขไม่จำกัดเวลาไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืนไม่จำกัดปริมาณความสุขด้วยสุขมากขึ้นมากขึ้นทุกข์น้อยลงน้อยลงน้อยลงสุขมากขึ้นมากขึ้นตามความหยุดความนิ่งที่แต่ละท่านแต่ละคนทำได้ไม่ขึ้นอยู่กับเพศไม่ขึ้นอยู่กับวัยไม่ขึ้นอยู่กับฐานะการเงินไม่ขึ้นอยู่กับยศตำแหน่งไม่ขึ้นอยู่กับเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์เป็นความสุขอมตะที่ทุกคนมีสิทธิ์ได้รับเท่าเทียมกันมีสิทธิ์ได้รับเท่าเทียมกันเสมอภาคทีเดียวขอเพียงแค่นำใจมาหยุดนิ่งๆเหมือนน้ำที่นิ่งๆน้ำที่ไม่มีคลื่นหรือรถที่จอดนิ่งๆรถไม่ได้วิ่งทำใจนิ่งๆเนี่ยนะไว้ในตัวเราในกลางกายเราเท่านั้นแหละแล้วเราก็จะพบกับความสุขที่แท้จริงที่ทุกคนต่างเคยแสวงหามาด้วยวิธีการต่างๆนานับประการทีเดียวตั้งแต่วัยเด็กเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันท่านผู้ฟังบางท่านอาจจะอยู่ในวัยหนุ่มสาวอาจจะอยู่ในวัยกลางคนหรือวัยที่มากด้วยประสบการณ์แล้วก็ตามต้องลงทุนลงแรงลงเวลาไปมากมายเพื่อแสวงหาความสุขแต่ก็ยังไม่เคยพบความสุขจริงๆความสุขแท้ๆความสุขล้วนๆเลยสักครั้งเดียวเพราะอะไรเพราะว่าเราไปแสวงหาความสุขนอกตัวแต่ความสุขนั้นมันอยู่ในตัวเมื่อแสวงหาผิดที่มันจึงไม่เจอแสดงว่าเราไปหาผิดที่เหมือนเราพยายามจะหาวิธีนำครกขึ้นไปบนภูเขาโดยไม่ทันตั้งคำถามถึงวัตถุประสงค์ว่าจะเอาครกเนี้ยขึ้นไปทำประโยชน์อะไรจะนำครกขึ้นไปทำอะไรเหมือนคำถามที่ถามแล้วก็เฉลยไว้ในรายการที่แล้วยังไงล่ะถ้าเราต้องการครกไปทำส้มตำนะอยากรับประทานส้มตำเราก็สามารถได้รับประทานส้มตำโดยที่ไม่ต้องมีครกก็ได้ซื้อเข้าเอาก็ได้หรือใช้ภาชนะอื่นแทนครกก็ได้ใช่ไหมในทำนองเดียวกันถ้าเราอยากได้น้ำพริกเราก็สามารถบรรลุความต้องการหรือวัตถุประสงค์นั้นได้โดยไม่ต้องหาวิธีหรือพยายามจะนำครกขึ้นไปบนภูเขาเหมือนอย่างที่เราต่างพยายามคิดหาวิธีเมื่อพบกับคำถามที่ว่าจะนำครกขึ้นไปบนภูเขาสูงๆเช่นยอดดอยอินทนนท์ได้อย่างไรในชีวิตเราพยายามหาความรู้เงินทองทรัพย์สมบัติบ้านรถยนต์สามีภรรยาบุตรยศตำแหน่งคำสรรเสริญเยินยอทั้งหมดนั้นต่างมุ่งหวังให้บุคคลหรือสิ่งนั้นๆสิ่งที่เราแสวงหานั้นนำความสุขมาให้แก่เราใช่หรือไม่ความสุขทั่วโลกการแสวงหาความสุขกระตุ้นชีวิตเราแต่อะไรกันคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขเราพยายามหาสิ่งต่างๆมาเพื่อให้เรามีความสุขโดยบางครั้งเราก็อาจจะลืมไปว่ามีวิธีการที่จะได้ความสุขมาโดยไม่ต้องอาศัยสิ่งต่างๆเหล่านั้นจากพี่ลำใหญ่กลายเป็นคุณลำใหญ่จากคุณลำใหญ่กลายเป็นคุณนายลำใหญ่จากคุณนายลำใหญ่กลายเป็นลำใหญ่ไฮโซพอเป็นลำไยไฮโซแล้วจะมีความสุขใช่ไหม
แล้วจะหยุดแค่นั้นหรือเปล่าต้องเป็นลำไยอะไรอีกอ่ะคงต้องไปถามคุณลำไยดูชายมหาเศรษฐีวัยชราคนหนึ่งนั่งเรือชมธรรมชาติไปตามคลองในชนบทเห็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งนุ่งผ้าขาวม้านั่งไขว่ห้างเป่าขลุ่ยอย่างสบายอารมณ์อยู่ริมฝั่งจึงจอดเรือเข้าไปสอนด้วยความปรารถนาดีของผู้เฒ่าว่าเจ้าหนุ่มเจ้าน่าจะทำงานทำการขยันหาเงินหาทองสร้างฐานะในขณะที่ยังแข็งแรงอยู่นะไม่ควรจะใช้เวลาให้มันเปล่าประโยชน์ไปเหมือนอย่างที่ทำอยู่เนี่ยแก่ตัวลงจะได้มีความสุขเด็กหนุ่มก็ถามว่าความสุขเป็นยังไงมหาเศรษฐีท่านนั้นก็ตอบว่าอยากทำอะไรก็ทำได้ตามใจของเราเหมือนฉันนี่ไงล่ะนั่งเรือสบายอกสบายใจชมธรรมชาติตอนเด็กฉันก็ขยันเรียนหนังสือโตขึ้นมาก็มีงานดีๆทำมีหน้ามีตามีเงินทองมีฐานะใครๆก็รู้จักฉันทั้งนั้นพอแก่ลงก็จะได้ทำอะไรตามใจที่อยากจะทำเด็กหนุ่มก็ตอบกลับมาว่าขณะนี้ผมก็กำลังทำตามใจของผมอยู่ผมกำลังมีความสุข ท่านผู้ฟังว่าไงอาตมาเคยเห็นชายวัยกลางคนเลยกลางคนไปแล้วที่แถวแม่เสลียงนุ่งกางเกงขาก้วยสีดำผ้าขาวม้าคาดเอวใส่รองเท้าแตะเก่าๆมือถือมีดขอจะไปตัดไม้หรือไปทำอะไรสักอย่างในป่าในสวนเดินผิวปากอย่างอารมณ์ดีอย่างมีความสุขนึกในใจว่าความสุขคงอยู่เต็มใจเขาทีเดียวพอเรามองเห็นหน้าเห็นอากับกิริยาอาการก็รู้ว่าคนนี้มีความสุขเราลองดูหน้าของผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองดูสิว่าหน้าอย่างนี้มีความสุขหรือเปล่าคงบอกได้ใช่ไหมดูจากหน้าเนี่ยชายคนนี้เนี่ยทั้งที่อาตมาว่าบ้านของเขาก็คงไม่ได้มีฐานะดีอะไรอาหารก็คงจะไม่ได้ดีเด่อะไรชื่อเสียงก็คงไม่มีใครรู้จักสักกี่คนแต่เขามีความสุขนี่ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้ท่านผู้ฟังทำงานทำการอะไรนะเอาแต่เที่ยวเล่นตามใจอย่าจับประเด็นผิดเพียงแต่ยกมุมมองอีกแง่มุมหนึ่งของชีวิตว่าความสุขนั้นหาได้ง่ายๆอยู่กับตัวเราตลอดเวลาไม่ต้องอาศัยสิ่งภายนอกที่ท่านผู้ฟังที่ติดตามรายการมาตลอดเคยทราบกันดีในชื่อของเหยื่อล่อหรือสามิตรสุขสามิตรหรืออามิตรแปลว่าเหยื่อล่อแต่เป็นความสุขที่อาศัยเพียงใจที่หยุดนิ่งๆเป็นความสุขที่อิสระไม่ต้องอาศัยอามิตรสินจ้างหรือเหยื่อล่อที่มันแฝงเบ็ดแล้วก็ความทุกข์ไว้ด้วยที่เราเรียกอีกคำหนึ่งว่านิรามิตสุขนิรามิตนิละบวกอามิตนิรามิตสุขลองฟังสาวน้อยคนนี้ดูสิดูเธอมีความสุขที่ใครๆก็อยากได้กันนะเดินฉันก็เดินเพลิดเพลินเจริญใจเดินแล้วก็ใจใสไปวันนี้เป็นวันสดชื่นรื่นหัวใจเดินไปก็ยิ้มไปยิ้มให้กับนกร้องยิ้มให้กับท้องฟ้ายิ้มให้กับหนทางที่จะก้าวไปแม้มีอุปสรรคแม้จะกับขวากน้ำไม่ครั่นครามก้าวเดินต่อไปเพราะฉันได้เดินไปสู่ความสุขรายการนี้ชื่อรายการเดินไปสู่ความสุขจะนำแนวคิดแนวทางและวิธีปฏิบัติที่ทำได้จริงในชีวิตประจำวันมามอบให้ท่านผู้ฟังฟังได้อย่างสบายๆไม่เป็นธรรมะไม่เป็นวิชาการอะไรมากเกินไปนักใครที่เคยติดตามคงทราบแล้วใครที่เพิ่งเปิดมาเจอหมุนมาเจอก็ลองติดตามดูจะได้ไม่ต้องหาวิธีนำครกขึ้นภูเขาแต่ได้ประโยชน์จากครกตามที่เราต้องการโดยไม่ต้องมีครกพบกับอาตมาในรูปแบบสบายๆพร้อมสาระแง่คิดจากสถานการณ์ข่าวสารบ้านเมืองได้ทุกวันเสาร์เรามีหลักปฏิบัติร่วมกันเพื่อเดินไปสู่ความสุขคือ
นำใจของเรามาหยุดนิ่งๆไว้ตรงกลางกาย ตรงบริเวณท้องประมาณสะดือเหนือสะดือขึ้นมานิดหน่อยตรงที่ใจเราหายแวบเมื่อนั่งรถลงสะพานหรือลงเนินสูงๆเร็วๆท่านผู้ฟังคงเคยมีประสบการณ์นี้เอาใจมาไว้ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเป็นแหล่งหรือเป็นที่ตั้งแห่งความสุขของทุกคนไม่ได้บอกให้เชื่อแต่ขอให้ทดลองดูอย่าเพิ่งเชื่อแต่ขอให้ทดลองดูอย่าเพิ่งรีบปฏิเสธไม่เสียเงินเสียทองทำได้ทุกเวลาทุกสถานที่ด้วยเพราะฉะนั้นต่อแต่นี้ไปตกลงกันนะต่อแต่นี้ไปขณะฟังรายการนี้ไปลองนำใจมาไว้ในตัวในกลางกายของเราด้วยฟังไปใจนิ่งๆไปมือจะทำอะไรไปด้วยก็ได้ไม่ว่ากันได้ผลที่แตกต่างอย่างไรกับการนำใจไปไว้ที่อื่นท่านผู้ฟังย่อมตอบได้ด้วยตนเองหรือถ้าจะบอกมาทางรายการบ้างก็จะดีไม่น้อยทีเดียวจะขอรับคำติชมและคำแนะนำด้วยความขอบใจขอบคุณยิ่งถ้าบอกว่ารับฟังมาจากตำบลไหนอำเภอไหนจังหวัดไหนก็จะดียิ่งขึ้นไปอีกเพราะจะได้ทราบว่าขอบเขตของเครื่องส่งไปได้ไกลแค่ไหนขอขอบใจและอนุโมทนาล่วงหน้าตาของเธอแดงก่ำแล้วน้ำใสๆก็เริ่มไหลออกจากตามันไหลลงมาแล้วจู่ๆก็เปลี่ยนทางบ้างก็ไหลแล้วแยกเป็นสองสายและบางส่วนก็ขังนองอยู่ตรงแก้มโอ้โหเศร้าอะไรกันขนาดนั้นเก็บน้ำตาเอาไว้ดีกว่านะจ๊ะชีวิตยังมีความสุขอีกมากมายนักอย่างน้อยรายการนี้ก็สามารถพาคุณเดินไปสู่ความสุขได้อย่าร้องห่มร้องไห้อะไรขนาดนั้นเลยบัญชีปล่อยไปได้ยังไงเนี่ยเครดิต60 วันแบบนี้มันต้องจ่ายสดสิฝ่ายขายพวกคุณไม่คิดจะเปิดลูกค้าใหม่กันบ้างเลยหรือไงเนี่ยโอ้ยผมจะบ้าตายเก็บเงินก็ไม่ได้รายได้ก็ไม่มีใจเย็นไว้พ่อหนุ่มเดี๋ยวหัวใจจะวายซะก่อนทุกปัญหามีทางออกทางนั้นแหละมาทางนี้ก็ได้รายการเดินไปสู่ความสุขมีทางออกให้จริงๆนะไม่เสียเงินเสียทองอะไรหรอกบีบหัวใจนะทั้งลิเวอร์พูลทั้งเชลซีเพราะเล่นกันสูสีมากมีหน้าหมอบอกหมออะไรอย่าดูเลยเดี๋ยวจริงเรื่องจริงหัวใจไม่ค่อยดีบีบหัวใจมากเพราะมันเครียดคือมันต่างกันแค่ลูกเดียวครับโดยชมครับแล้วเป็นที่รู้กันว่าลิเวอร์พูลกับเชลซีเนี่ยถ้าเล่นตามมาตรฐานตัวเองยิงกันไม่เยอะนะครับความแตกต่างลูกเดียวโดยเฉพาะในช่วงท้ายๆแล้วก็ในช่วงต่อเวลาเนี่ยมันคือพอลิเวอร์พูลนำไป1-0เนี่ยนะยิงเร็วความเครียดเกิดใช่พอเครียดเพราะอะไรฮะอย่างที่บอกคุณปื้มคุณกิติการไปตอนต้นรายการไงคือถ้าโดนเชลซียิงเนี่ยนะลิเวอร์พูลต้องทำอีก2 ลูกนะครับโดนยิงไม่ได้แต่ถ้าลิเวอร์พูลเกิดยิงลูกที่2ได้นี่ก็ลอยลำใช่ไหมมันเครียดทั้งคู่อ้าว เครียดรู้ว่าเครียดแล้วไปเล่นทำไมเล่นอะไรหรือทำอะไรก็น่าจะมีความสุขนะจึงได้ลงทุนไปเล่นลงทุนไปทำนี่เล่นแล้วเครียดดูแล้วเครียดพยายามจะเข็นครกขึ้นภูเขานะเนี่ยโดยไม่ถามก่อนว่าจะเอาครกขึ้นไปทำไหนเครียดแล้วทำไปทำไมไปดูที่อินเดียดีกว่าฮะผมขอฝากต่างประเทศอันหนึ่งนะที่เชียงรายนะฮะผู้ชายที่เคยลงในกินเนสบุ๊กว่าเกินหนอน200 ตัวใน30 วิในปี 2003คราวนี้เขาพยายามลงกินเนสบุ๊กด้วยการหายใจเป็นงูนี่คุณไม่ทรมานเหรอโดยเอางู2 ตัวหายใจเป็นงูผ่านเข้าไปในรูจมูกทั้ง2 ข้างเฮ้ยเข้าไปจริงๆเพิ่มแล้วทำไมไม่ออกจากนั้นดันงูให้ออกมาทั้งปากโอ้ยหัวออกโผล่มาแล้วตายก็น่าชอบทั้ง2 ตัวโดยที่งูยังไม่ตายเขาเลือกใช้งูเขียวและงูที่พบตามต้นไม้ปกตินะใจเลือกนะนี่ก็เข็นครกขึ้นภูเขาโดยที่ไม่รู้ว่าไม่ได้ถามว่าจะเอาครกไปทำไมไปทำอะไรอีกเหมือนกันคิดว่าถ้าเป็นที่สนใจของชาวโลกถ้าทำลายสถิติได้จะมีความสุขและก็ทำไอ้ที่มันพิลึกพิลั่นถ้าพลาดพลั้งขึ้นมาบาดเจ็บพิกลพิการถูกงูกัดล้มตายไปมันจะคุ้มกันไหมเนี่ยต้องการหาความสุขแต่เอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงอย่างเงี้ยคุ้มกันไหม
เช้าพวกเขามา และพวกเขาหัวเราะพวกเขายืดตัวกันเต็มที่ พวกเขาเคลื่อนไหวไปมา พวกเขาดึงทำไม เพราะมันทำให้พวกเขามีความสุข เราทุกคนต้องการความสุข มันเป็นแรงจูงใจเบื้องหลังเกือบทุกเรื่องที่เราทำ เราเป็นคนที่สุขภาพดีที่สุดในโลกนี้เพราะเราเป็นสมาชิกชมรมเสียงหัวเราะ เราเป็นสมาชิกชมรมเสียงหัวเราะ ทุกคนทุกชีวิตทั้งมนุษย์และสัตว์แหละแสวงหาความสุขกันทั้งนั้นแหละทุกเชื้อชาติทุกภาษาทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ แต่ก็แสวงหากันไปตามรสนิยมและความคิดว่าอย่างนั้นน่าจะเป็นสุขอย่างนี้น่าจะเป็นสุขพอได้มาจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หรือใช่ก็เป็นสุขปนทุกข์จึงต้องแสวงหากันไปเรื่อยๆเหมือนนกที่บินไปเกาะกิ่งไม้กิ่งโน้นทีอยู่สักครู่หนึ่งเดี๋ยวก็บินไปเกาะกิ่งนั้นอีกทีหนึ่งเปลี่ยนกิ่งไปเรื่อยๆหัวเราะก็มีความสุขได้แต่เราจะหัวเราะได้สัก5 นาที10 นาทีติดต่อกันไหมเนี่ยหรือจะหัวเราะสัก1 ชั่วโมงไหมเนี่ยถ้าเราต้องการความสุขต่อเนื่องกันสัก1 ชั่วโมงเราต้องหัวเราะ1 ชั่วโมงไหมแล้วคนรอบข้างเราจะมองเรายังไงล่ะถ้าเราหัวเราะติดต่อกันอย่างนั้นน่ะท่านผู้ฟังลองหัวเราะดูบ้างก็ได้เอาตอนนี้เลยก็ได้นะ นักวิทยาศาสตร์พยายามหาเครื่องมือทดลองเพื่อดูความเปลี่ยนแปลงของคลื่นสมองว่าคลื่นสมองของผู้ที่ทำใจหยุดนิ่งๆหรือทำสมาธินั้นน่ะมีความแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรโดยทดลองจากพระทิเบตที่ชื่อแมทธิว ลิคาร์ดซึ่งท่านฝึกสมาธิมานานถึง30 ปีท่านเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงเกิดในครอบครัวนักวิชาการชาวฝรั่งเศสจบการศึกษาระดับปริญญาเอกด้านพันธุศาสตร์เซลล์ จากมุมมองของชาวพุทธการตรัสรู้คือความรู้ที่แท้จริงเกี่ยวกับธรรมชาติของจิตวิธีเกิดความคิดวิธีที่คุณสามารถปลดปล่อยความคิดนั้นแทนที่จะเป็นทาสของความคิดมันเป็นวิธีที่ล้ำลึกมากเกี่ยวกับอิสระภายในความสงบภายในอิสระจากอารมณ์ที่เป็นบ่อนทำลายอิสระจากความโกรธอิสระจากความบกมุ่นจากความริษยาจากทิฏฐิไม่ใช่ว่าคุณจะทื่อเหมือนผักแต่คุณจะเป็นอิสระซึ่งแตกต่างกันมากเลยทีเดียวทุกคนอยากเป็นอิสระจากเครื่องพัฒนาการต่างๆทั้งภายนอกคือทรัพย์สมบัติครอบครัวยศตำแหน่งต่างๆมันเป็นพันธนาการหลวมๆเป็นโซ่หลวมๆแต่ดิ้นไม่หลุดเพราะบางทีเราไม่รู้ว่าเรากำลังถูกพันธนาการถูกมัดอยู่เราจึงไม่ได้อิสระที่แท้จริงสักทีและอิสระจากเครื่องพันธนาการภายในคืออารมณ์ของเราทั้งอารมณ์รักอารมณ์เกลียดอารมณ์โกรธอยากได้นอนอยากได้นี่หลงไม่รู้ตามความเป็นจริงถ้าเราเป็นอิสระได้มากเท่าไหร่เราก็เป็นสุขได้มากขึ้นเท่านั้นใช่ไหมเมื่อจิตเรานิ่งเมื่อใจเรานิ่งแบบไม่ใช่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอย่างที่ท่านแมทธิวว่าคือทื่อเหมือนผักไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ไม่มีชีวิตไม่มีชีวาแต่นิ่งอย่างมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมทั้งสติพร้อมทั้งปัญญาและความสุขนั่นมันมองไม่เห็นด้วยตาที่เราพูดกันอยู่เนี่ยมองไม่เห็นด้วยตาตามความคิดของคนสมัยใหม่ที่เชื่อในวิทยาศาสตร์ซึ่งต้องพิสูจน์ได้และมองเห็นได้ด้วยตาลองฟังจากริชาร์ด เดวิสันจากมหาวิทยาลัยวิสคอนซินประเทศสหรัฐอเมริกาดูริชาร์ด เดวิสันจากมหาวิทยาลัยวิสคอนซินเป็นผู้นำงานวิจัยบุกเบิกนี้เขาเป็นคนแรกของโลกที่ค้นพบว่าคุณสามารถเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นในสมองเมื่อคุณมีความสุขเราพบสัญญาณเฉพาะในเปลือกสมองพรีฟรอนทัลซีกซ้ายซึ่งมีรายงานนะครับว่ามันเกี่ยวข้องกับความสุขและความผาสุกด้วย
ผู้ที่บอกว่ามีความสุขมากกว่า และมีระดับความผาสุกมากกว่า เปลือกสมอง prefrontal ซีกซ้ายนี้ก็จะมีสัญญาณแรงกว่า เมื่อเรามีความสุขร่าเริงและกระตือรือร้นเราจะวัดพลังไฟฟ้าเข้มข้นได้ที่เปลือกสมอง prefrontal ซีกซ้าย ตรงข้ามกับภาวะซึมเศร้าและความคิดด้านลบที่ปรากฏเป็นกิจกรรมด้านซีกขวาและถ้าเราวัดค่าเฉลี่ยของอารมณ์ทั้งบวกและลบเราจะได้เซตพอยต์ของคะแนนความสุขริชาร์ด เดวิสันทดสอบอาสาสมัคร150คนและพบว่าเซตพอยต์ของคนส่วนใหญ่เยื้องไปทางซ้ายหรืออยู่ในซีกความสุขเล็กน้อยเหมือนการสำรวจปาล์มไพลอตดูเหมือนเราส่วนใหญ่มีความสุขและถ้าคุณทำสมาธิดูเหมือนคุณจะยิ่งมีความสุขมากขึ้นแมรี่และเพื่อนร่วมงานของเธอมีกิจกรรมในเปลือกสมอง prefrontal ซีกซ้ายเพิ่มขึ้นหลังจากทำสมาธิเพียง8 สัปดาห์นี่ทำให้ริชาร์ด เดวิสันถามคำถามที่อาจเปลี่ยนวิธีมองความสุขของโลกนั่นเป็นเสียงจากวิดีโอสารคดีเรื่อง Passion and Fury The Emotional Brain Happiness ความรู้สึกที่รุนแรงความโกรธเกรี้ยวกับอารมณ์ความรู้สึกเป็นสุขของสมองจาก Discovery ขอขอบใจและอนุโมทนามาณที่นี้ด้วยเดวิสันให้ท่านแมทธิวเข้าเครื่องทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่า MRI เพื่อดูคลื่นสมองจากจอมอนิเตอร์เมื่อสภาวะจิตเปลี่ยนแปลงไปจากสภาวะนิ่งๆและสภาวะที่มีสิ่งเร้าเสียงรบกวนเพราะเขาได้ทดสอบมาก่อนแล้วว่าถ้าจิตนิ่งใจนิ่งคลื่นสมองจะเปลี่ยนแปลงไปเห็นได้อย่างชัดเจนโดยเฉพาะส่วนสมองที่ทำให้เกิดความสุขวันนี้แมทธิว ริคาร์ดจะวัดระดับความสุขด้วยเครื่องมือสร้างภาพสมองที่ทันสมัยที่สุดเท่าที่วิทยาศาสตร์รู้จัก MRI ตรวจการทำงานสามารถบันทึกการไหลเวียนของเลือดขณะที่อารมณ์กระตุ้นสมองส่วนต่างๆโอเคไหมครับ โอเคผมจะส่งคุณเข้าเครื่องสแกนแล้วนะนี่เป็นการศึกษาครั้งประวัติศาสตร์เครื่องมือล้ำสมัยพระที่มีทักษะล้ำเลิศและอารมณ์ภายใต้การตรวจสอบแบบพิเศษอารมณ์ก็เหมือนกระบวนการที่ซับซ้อนอื่นๆในสมองที่เกี่ยวข้องกับการประสานกันของสมองส่วนต่างๆ MRI ตรวจการทำงานช่วยให้เราเห็นสมองส่วนต่างๆเหล่านั้นพร้อมกัน3 2 1ไปเป้าหมายของแมทธิวคือสร้างภาวะอารมณ์ด้านบวกที่บริสุทธิ์ภาวะที่ตรงกับความสุขเสียงปลุกเร้าถูกเปิดเพื่อรับสมาธิของเขาเรากำลังตรวจการตอบสนองของสมองที่มีต่อเสียงเร้าอารมณ์เหล่านี้ในช่วงที่เขาเป็นกลางอยู่แล้วก็ช่วงที่เขากำลังแผ่เมตตาด้วยเราสแกนสมองของเขาประมาณ35ชั้นแยกกันทุก2 วินาทีเราจะใช้มันตรวจกิจกรรมการตอบสนองต่อเสียงเร้าอารมณ์ระหว่างภาวะที่แตกต่างกันในรูปแบบต่างๆนี้ fMRI บันทึกผลนี้มันเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลจากหน้ามือเป็นหลังมือริชาร์ด เดวิสันระมัดระวังกับผลลัพธ์แต่งานวิจัยของเขาดึงดูดความสนใจของนานาชาติแล้วมีคำพูดว่าเปลือกสมอง prefrontal ซีกซ้ายซึ่งเป็นด้านความสุขของปรมาจารย์การทำสมาธิสว่างเกินความคาดคิดเซตพอยต์ของความสุขไปข้างซ้ายมากจนตกชาร์ตมันชี้ว่าความสุขนั้นสามารถควบคุมได้และเพิ่มขึ้นมากได้ตามต้องการภาวะอารมณ์ด้านบวกซึ่งก่อให้เกิดความสุขจะเห็นได้ชัดเจนจากภาพคลื่นสมองในซีกซ้ายด้านซ้ายก่อให้เกิดความสุขนั้นจะเห็นได้ชัดจากจอมอนิเตอร์
สำหรับคนปกติธรรมดาโดยทั่วไปมันจะเคลื่อนมาทางซ้ายเนี่ยมากหน่อยมากกว่าทางขวาแสดงว่ามีความสุขมากกว่าแต่สำหรับของท่านแมทธิวซึ่งฝึกสมาธิมา30 ปีแล้วความสว่างและก็สเกลการวัดเกือบจะตีสุดสเกลในทางบวกทีเดียวความสุขนั้นควบคุมได้นี่นักวิทยาศาสตร์พูดนะเพิ่มขึ้นได้ตามความต้องการผลการทดลองอันนี้นิตยสาร Time เอาไปลงด้วยความสุขเกิดจากการทำใจนิ่งๆหรือการทำสมาธิอาตมาสรุปอย่างนี้คงไม่ผิดนะแต่การทำสมาธิของท่านแมทธิวใช้วิธีการแผ่เมตตาคือนึกแผ่ความปรารถนาดีออกไปถึงเพื่อนมนุษย์และมวลสรรพสัตว์ก็สามารถทำให้ใจนิ่งได้ระดับหนึ่งและมีความสุขได้ในระดับหนึ่งเขาอาจจะเป็นผู้ที่มีความสุขที่สุดในโลกก็ได้ยังไม่ใช่หรอกผู้ที่ฟังรายการของเรารายการเดินไปสู่ความสุขของเราต่างหากที่มีความสุขที่สุดในโลกใช่ไหมใช่ถ้าเรานำใจมาหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายมาถึงตอนนี้ขณะนี้คงพอจะเป็นคำตอบส่วนหนึ่งของคำถามที่อาตมาตั้งไว้เมื่อ 2-3 รายการก่อนและก็เลื่อนมาตลอดว่าทำไมเมื่อเรานำใจมาหยุดนิ่งๆไว้ที่ศูนย์กลางกายแล้วจึงเกิดความสุขที่สุดและเกิดสติเกิดปัญญาเกิดความรู้สูงสุดเกิดศักยภาพสูงสุดมีความรู้สูงสุดตามการตรัสรู้ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยคำตอบทางวิทยาศาสตร์ตอบแล้วในเบื้องต้นว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงในสมองส่วนที่ทำให้เกิดความสุขคือสมองซีกซ้ายอาตมาขอเพิ่มแบบไม่เป็นวิชาการหน่อยนะให้เข้าใจง่ายๆว่าตรงจุดศูนย์กลางกายนั้นเป็นที่ตั้งของใจหรือเป็นบ้านของใจเราเนี่ยชอบเที่ยวไม่หยุดนิ่งคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้คิดถึงคนนั้นคนนี้คิดถึงเรื่องในอดีตคิดถึงเรื่องในอนาคตคิดไปที่นั่นคิดไปที่นี่ที่โน่นเพราะเที่ยวไปอย่างนี้แม้จะมีความสุขแต่ก็ไม่สุขที่สุดมันเป็นสุขบนทุกข์อาตมาขอถามว่าสถานที่ไหนนะที่ท่านผู้ฟังอยู่แล้วมีความสุขที่สุดที่ไหนที่ท่านอยู่แล้วมีความสุขที่สุดต่อให้ไปพักโรงแรม5 ดาวชั้น1หรูที่สุดไปประเทศไหนก็ได้ในโลกที่ว่าสวยที่สุดดีที่สุดเจริญที่สุดไปอย่างราชามหาเศรษฐีเลยนะแต่ทุกที่ที่ไปมีที่ไหนที่จะสุขใจเท่าบ้านเราบ้างบ้านเราเนี่ยแม้จะเป็นบ้านหลังเล็กๆหรือหลังใหญ่ๆก็ตามเถอะหรือแม้จะเป็นบ้านเช่าก็ตามแต่เป็นบ้านที่เราอยู่มีคนที่เรารักอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเราจะทำอะไรก็ได้ที่บ้านของเราคงไม่มีใครปฏิเสธละมั้งว่าบ้านเราเนี่ยเป็นที่ที่มีความสุขมากที่สุดแสนสุขใจแม้จะอยู่ที่ไหนไม่สุขใจเหมือนบ้านเราเที่ยวที่ไหนไม่สุขใจเท่าบ้านเราเปลี่ยนวันเหงาซึมเศร้าให้สดชื่นหัวใจคือรอยยิ้มของคุณและผมตลอดไปเที่ยวที่ไหนไม่สุขใจเท่าบ้านเราเปลี่ยนวันเหงาซึมเศร้าให้สดชื่นหัวใจคือรอยยิ้มของคุณและผมตลอดไปคือรอยยิ้มของคุณและผมตลอดไปที่ไหนไม่สุขใจเท่าบ้านเราที่ไหนไม่สุขใจเท่าบ้านเราเมื่อกายกลับบ้านกายก็เป็นสุขที่สุดเมื่อจิตหรือใจกลับบ้านอยู่ที่บ้านใจก็จะเป็นสุขที่สุดเช่นเดียวกันคงมีคำถามแทรกเข้ามาแล้วใช่ไหมว่าแล้วรู้ได้ยังไงเราว่าศูนย์กลางกายเป็นบ้านของใจท่านผู้ฟังถามไหมท่านผู้ฟังยอมรับ
ไม่ว่ามนุษย์เรานั้นประกอบด้วยสองส่วนคือกายกับใจใจในที่นี้ไม่ใช่หัวใจ heart h e a r t heart heart หรือหัวใจเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายนะเป็นร่างกาย body ใจนี้ควบคุมความคิดการกระทำและคำพูดคือควบคุมกายของเราอีกทีหนึ่งเหมือนคำโบราณที่บอกว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวยังไงล่ะหรืออ้างบาลีสักนิดได้ไหมนะอ้างบาลีสักนิดนะจะได้ดูเป็น เป็นหลักเป็นฐานขึ้นมาสักหน่อยบทนี้ถ้าใครที่ศึกษาธรรมะอยู่บ้างคงคุ้นกันดีมโนปุพพังคมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยามโนปุพพังคมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยาแปลว่าธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายก็คือธรรมชาติทั้งหลายทั้งฝ่ายดีฝ่ายไม่ดีฝ่ายที่เป็นกลางๆเนี่ยมีใจเป็นหัวหน้าก็คือผู้นำเช่นหัวหน้ารัฐบาลหัวหน้าห้องหัวหน้าชั้นอย่างนั้นนะมีใจเป็นใหญ่ก็เหมือนเป็นใหญ่ในแผ่นดินเนี่ยเป็นใหญ่ในบ้านสื่อสามารถสั่งการได้ตัดสินใจได้สำเร็จได้ด้วยใจหมายความว่าทั้งสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดจากความคิดการกระทำของเรานั้นใจเป็นหัวหน้าใจเป็นคนสั่งใจเป็นใหญ่สามารถบังคับควบคุมได้จะสำเร็จได้ด้วยใจแล้วเราจะได้ศึกษาเรื่องใจในรายละเอียดกันในรายการต่อๆไปตอนนี้เอาเพียงแค่ว่าใจเป็นผู้ที่สั่งกายใจเป็นผู้ที่สั่งกายให้ทำและให้พูดตอนนี้เอาเพียงแค่ว่าใจเราเป็นผู้สั่งกายให้ทำให้พูดเอาแค่นี้เพียงนี้ก่อนคงมีท่านผู้ฟังที่ศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์ค้านขึ้นมาทันทีเลยแล้วว่าการทำและการพูดหรือแม้แต่การเห็นการได้ยินก็เป็นการสั่งการของสมองต่างหากวิทยาศาสตร์สรุปไว้อย่างนั้นจริงๆว่าสมองเป็นตัวสั่งเพราะว่าวิทยาศาสตร์ศึกษาไปถึงความรู้ที่ว่ามนุษย์มีสัมผัส5อย่างคือตาหูจมูกลิ้นและกายแต่พุทธศาสตร์เป็นศาสตร์ที่เกิดก่อนวิทยาศาสตร์นะพุทธศาสตร์นี่ 2,550 กว่าปีแล้วส่วนวิทยาศาสตร์กี่ร้อยปีพุทธศาสตร์บอกว่ามีสัมผัสที่6คือนอกจากตาหูจมูกลิ้นและกายแล้วยังมีสัมผัสที่6คือใจเพิ่มขึ้นมาด้วยประสาทสัมผัสทั้ง5นั้นเป็นส่วนของกายต้องรอให้ใจไปสั่งสมองก่อนสมองเป็นส่วนของกายแล้วสมองจึงจะไปสั่งตาหูจมูกลิ้นและกายถ้าเปรียบสมองเหมือนคอมพิวเตอร์นะต้องรอให้คนไปสั่งก่อนจึงจะทำงานได้ใช่ไหมถ้าคนไม่สั่งคอมพิวเตอร์ก็ตั้งอยู่เฉยๆทำอะไรไม่ได้สมองก็เช่นกันต้องรอให้ใจไปสั่งก่อนจึงจะทำงานถ้าใจไม่สั่งสมองก็อยู่เฉยๆเหมือนคอมพิวเตอร์ที่ตั้งอยู่เฉยๆรอคนไปสั่งอย่างนั้นแหละทดลองได้ง่ายๆเวลาเรานั่งเหม่อเคยเหม่อใช่ไหมเวลาเรานั่งเหม่อมองไปข้างหน้าทำไมเราจึงมองไม่เห็นอะไรทั้งที่แสงสะท้อนจากวัตถุก็เข้าตาเราพอเข้าตาเราแล้วก็ผ่านกระจกตาผ่านเรตินาเข้าไปสู่สมองโดยอัตโนมัติเพราะว่ามันเป็นประสาทอัตโนมัติเราห้ามไม่ได้มันไปของมันเองแต่ทำไมเราจึงไม่เห็นล่ะเพราะว่าทางวิทยาศาสตร์บอกว่าเมื่อแสงสะท้อนจากวัตถุเข้าตาเราไปที่สมองก็จะเกิดการเห็นแต่เวลาเราเหม่อทำไมเราจึงมองไม่เห็นคำตอบก็คือเราไม่ได้ใส่ใจกับมันเราไม่ใส่ใจเราไม่สนใจมันไม่ได้เข้าไปในใจภาษาไทยนี่สุดยอดเลยใส่ใจถ้าไม่ใส่ก็ไม่เห็นใช่ไหมไม่สนใจเหมือนสนเข็มก็ไม่เข้าไม่ได้เข้าไปในใจคืออยู่นอกใจจากสมองมันไม่ลงไปถึงใจจึงไม่เกิดการเห็นขึ้นใช่ไหม
หรือการได้ยินก็เช่นเดียวกันท่านผู้ฟังได้ยินอาตมาไหมได้ยินหรือเปล่าได้ยินนะ ได้ยินในขณะที่ได้ยินอาตมาแล้วลองหันไปคุยกับเพื่อนหรือคนที่นั่งอยู่ข้างๆดูสิถามว่าในขณะที่คุยกับเพื่อนนั้นน่ะรู้เรื่องว่าอาตมาพูดอะไรไหมไม่รู้ใช่ไหมหรือถ้ารู้ว่าอาตมาพูดอะไรก็ไม่รู้ว่าเพื่อนพูดว่าอะไรมันรู้ได้ทีละอย่างรู้ได้ทีละคนไม่รู้ว่าอาตมาพูดว่าอะไรทั้งที่เสียงของอาตมาก็เข้าหูท่านผู้ฟังใช่ไหมเมื่อเข้าหูก็ผ่านกระดูกค้อนทั่งกลนที่เราเรียนวิทยาศาสตร์กันสมัยเด็กๆนั่นนะเข้าไปสู่สมองโดยอัตโนมัติห้ามไม่ได้เพราะว่าเป็นประสาทอัตโนมัติเหมือนกันมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราเป็นไปโดยอัตโนมัติแต่ถ้าการได้ยินเกิดจากการรับรู้ของสมองทำไมท่านผู้ฟังจึงไม่รู้ว่าอาตมาพูดว่าอะไรทั้งที่ก็ได้ยินนะได้ยินแต่ไม่รู้เรื่องแสดงว่าเสียงอาตมายังไม่เข้าไปถึงใจที่เขาเรียกว่าเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไง เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเนี่ยคือมันเข้าไปแล้วจริงๆมันก็ไปที่สมองแต่มันไม่เข้าไปในใจถ้าสนใจจึงจะรู้ก็จะเข้าใจแล้วก็รู้ว่าอาตมาพูดว่าอะไรในทางตรงกันข้ามก็จะไม่รู้เรื่องว่าเพื่อนหรือคนที่เรากำลังคุยด้วยนะเขาพูดว่าอะไรทางวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่มีใจนะแม้จะมีคำว่า mind M-I-N-D มีคำว่า mind ซึ่งแปลว่าใจแต่พอไปเปิดพจนานุกรมดูลองไปเปิดดูนะ mind M-I-N-D เนี่ยในภาษาอังกฤษหมายถึงความเฉลียวฉลาดปัญญาเหตุผลเป็นเรื่องของความคิดความรู้สึกความจำความสำนึกความมีสติที่ชี้นำการกระทำทางจิตและทางกายเหมือนกันแต่อยู่ในสมองเป็นส่วนของกายจะใช้คำว่า consciousness หรือ intellectual ก็ได้เขาใช้คำนี้มันไม่ใช่ใจซึ่งเป็นประสาทสัมผัสที่6เหมือนของพุทธศาสตร์และแถมถ้าใครเคยฟังเพลงที่เกี่ยวกับใจมักจะเหมาไปให้หัวใจหรือ heart H-E-R-T หมดทั้งที่หัวใจนั้นเป็นส่วนของร่างกาย Your cheating heart will make you weep. You'll cry and cry. Heart will tell on you. heart หรือหัวใจดวงนี้ไม่ได้ไปหลอกหรือไปชีทใครมันก็อยู่ที่อกด้านซ้ายเหมือนเดิมที่ไปหลอกคือใจหรือ mind ในที่นี้ความหมายทางพุทธศาสตร์นะเพราะศัพท์ภาษาอังกฤษไม่มีคำอื่นยังใช้คำว่า mind เหมือนกันแต่ความหมายต่างกันหรือ my broken heart ก็เหมือนกัน heart หัวใจยังคงแข็งแรงดีไปตรวจคลื่นหัวใจ EKG หรือ Echo ก็ปกติดีแต่ที่ broken หรือหักนั้นน่ะที่มันปวดร้าวนั้นน่ะเป็นใจไม่ใช่ร่างกายเป็น mind ไม่ใช่ heart ใจที่โดนหลอกหรือไม่สมหวังจากคนที่เรารักต่างหากใช่ไหมใช่ไหมท่านผู้ฟังใจนี่แหละที่เป็นตัวสั่งให้มนุษย์เราคิดพูดทำได้ยินเห็นได้กลิ่นรู้รสได้รู้สัมผัสและคิดฟุ้งซ่านไปต่างๆนานาโดยอาศัยอวัยวะซึ่งเป็นส่วนของร่างกายคือตาหูจมูกลิ้นและกายเป็นสื่อนำท่านผู้ฟังอาจจะบอกว่าเอาละยกเหตุผลมาเยอะยอมรับแล้วว่าใจเป็นตัวสั่งกายแล้วมีคำถามต่อว่าแล้วรู้ได้อย่างไรล่ะว่าใจอยู่ตรงศูนย์กลางกายหรือบ้านของใจหรือที่ตั้งของใจนั้นอยู่ตรงศูนย์กลางกายรู้ได้ยังไงเรื่องนี้เคยบอกไปคร่าวๆแล้วว่าเวลา
รถลงสะพานเร็วๆเราจะรู้สึกเสียวแปลบบริเวณท้องบริเวณเหนือสะดือที่เราเรียกว่าใจหายใจหายก็แสดงให้เห็นว่าใจมันหายออกจากที่ตั้งของใจหรือจากบ้านของใจจึงทำให้เรารู้สึกเสียวแปลบเสียวแวบบริเวณนั้นนี่ตอบแบบสามัญสำนึกถ้าจะยกเหตุผลประกอบอีกก็คงจะได้ลองฟังดูนะว่ายอมรับได้ไหมเพราะอาตมาเคยเจอคำถามนี้มาตอนบรรยายให้นักศึกษาชาวต่างชาติฟังดีๆนะใจนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายไปด้วยนะส่วนที่สำคัญที่สุดของดอกไม้อยู่ตรงไหนส่วนที่แพร่พันธุ์นำให้ต้นไม้ไปผสมพันธุ์เกสรใช่ไหมที่จะช่วยแพร่พันธุ์ให้ต้นไม้นั้นนะเกสรอยู่ตรงไหนอยู่ตรงกลางของดอกไม้ไข่แดงส่วนสำคัญที่สุดที่จะสืบพันธุ์เป็นตัวสัตว์ต่อไปก็อยู่ตรงกลางแก่นไม้สำคัญที่สุดก็อยู่ตรงกลางใครที่เป็นแม่ครัวทำอาหารหัวหอมผ่าซีกส่วนที่จะงอกต่อไปเป็นต้นหอมอยู่ตรงกลางนิวเคลียสของเซลล์อยู่ตรงกลางดวงอาทิตย์สำคัญที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลที่มีโลกเรามีดาวพุธดาวพฤหัสดวงอาทิตย์อยู่ตรงกลางสิ่งที่สำคัญที่สุดจะอยู่ตรงกลางเสมอลองนึกดูซิว่ามีอะไรไหมที่สำคัญที่สุดแล้วไม่อยู่ตรงกลางใครคิดได้ช่วยบอกมาทีนะสิ่งอะไรที่สำคัญที่สุดแล้วไม่อยู่ตรงกลางมีไหมหลายคนคงจะตอบมาเหมือนที่อาตมาเคยได้รับคือหัวใจสำคัญที่สุดแต่ไม่อยู่ตรงกลางหัวใจนั้นน่ะเป็นส่วนของร่างกายมนุษย์ประกอบด้วยสองส่วนคือกายกับใจไงที่เราคุยกันอยู่เพราะใจสำคัญที่สุดใจจึงควรจะอยู่ตรงกลางแต่หัวใจน่ะเป็นส่วนของร่างกายไม่ใช่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ใจจึงควรจะอยู่ตรงกลางของร่างกายเช่นเดียวกันใช่ไหมเพราะใจสำคัญที่สุดย้ำอีกทีว่าใจในที่นี้ไม่ใช่หัวใจอย่างที่เราได้คุยกันมาแล้วนะเหตุผลนี้พอจะยอมรับได้ไหมอีกเหตุผลหนึ่งคือจุดศูนย์กลางกายของเรานั้นบริเวณเหนือสะดือขึ้นมานิดหน่อยนั้นน่ะเป็นจุดที่แรงโน้มถ่วงของโลกเราผ่านแล้วก็ดึงดูดไม่ให้เราเนี่ยลอยหลุดไปจากโลกเหมือนกับวัตถุทุกๆชนิดที่จะมีจุดศูนย์กลางนี้เหมือนกันเช่นแท่งไม้สี่เหลี่ยมจุดนี้ก็จะอยู่ตรงเส้นทะแยงมุมตัดกันลูกกลมๆเช่นเทนนิสลูกปิงปองลูกฟุตบอลจุดนี้จุดศูนย์กลางที่แรงโน้มถ่วงของโลกนี้ก็จะอยู่ตรงจุดศูนย์กลางของวัตถุนั้นจุดนี้เนี่ยจุดศูนย์กลางที่แรงโน้มถ่วงของโลกดึงดูดผ่านเนี่ยทางวิทยาศาสตร์เรียกว่าจุด Center of Gravity จุด CG Center of Gravity หรือจุดศูนย์ถ่วงมนุษย์เราก็มีจุด CG หรือจุด Center of Gravity หรือจุดศูนย์ถ่วงนี้เหมือนกันตรงไหนล่ะก็คือจุดศูนย์กลางกายที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี้เหนือสะดือขึ้นมานิดหน่อยบริเวณที่เรารู้สึกเสียวแปรบเวลารถวิ่งลงเนินหรือลงสะพานเร็วๆที่เราพูดถึงกันไปแล้วยังไงล่ะทางการแพทย์แผนโบราณอาตมาได้คุยกับหมอนวดแผนไทยหลายคนเขาบอกว่าเส้นทุกเส้นศูนย์รวมประสาททั้งหมดของร่างกายเนี่ยทั้งแขนขาสมองหลังหัวใจตับไตทั้งหมดเนี่ยมารวมกันที่บริเวณเหนือสะดือทั้งนั้นเลยทั้งเส้นปิงคลาเส้นสุมนาเส้นอะไรต่ออะไรอีกเยอะแยะจำไม่ได้แต่บอกทุกเส้นเนี่ยศูนย์รวมมารวมอยู่ที่ศูนย์กลางกายบริเวณสะดือทั้งนั้นลองถามหมอนวดแผนโบราณดูทั้งแผนไทยแผนจีนดูลองถามว่าจริงไหมและที่ศูนย์กลางกายถ้าเราเอาตรงกลางนั้นเป็นจุดหมุนเวลาเราจะเอี้ยวตัวเวลาเราจะก้มเวลาเราจะเงยจะยกท่อนบนขึ้นยกท่อนล่างขึ้น
ตรงกลางกายนั้นแหละเป็นจุดหมุนหรือจุดศูนย์ถ่วงทั้งหมดเลยนะ จะเอียงซ้ายเอียงขวาก้มหน้าเงยหลังยกท่อนล่างขึ้นตรงกลางกายนั่นแหละเป็นจุดหมุนทั้งหมดถ้าย้อนไปถึงตอนก่อนคลอดอาหารจากแม่ก็จะผ่านเข้าสู่ทารกทางสายสะดือใช่ไหมซึ่งสายสะดือก็อยู่บริเวณกลางกายเช่นกันน่าจะยังมีเหตุผลอื่นๆอีกนะที่ว่าทำไมนะศูนย์กลางกายของมนุษย์จึงสำคัญที่สุดแล้วคงค่อยๆนำมาสนทนากันในโอกาสต่อไปหรือท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นมีความรู้เพิ่มเติมจะแลกเปลี่ยนกันก็ได้นะศูนย์กลางกายนี่แหละบ้านของใจที่ตั้งของใจละเมื่อนำใจมาไว้ที่จุดนี้แล้วจะมีความสุขที่สุดด้วยเหตุผลที่กล่าวมาด้วยประการฉะนี้ ใครมีความเห็นอย่างไรแสดงความคิดเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงได้นะขอเชิญอีกคำถามหนึ่งคือทำไมเมื่อนำใจมาหยุดนิ่งไว้ที่ศูนย์กลางกายแล้วจึงเกิดความรู้ความสามารถเกิดสติเกิดปัญญาเกิดศักยภาพสูงสุดของมนุษย์สามารถเข้าไปรู้เข้าไปเห็นความจริงต่างๆเหมือนการตรัสรู้ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นั้นประเด็นนี้คงต้องยกยอดไปรายการหน้าอีกแล้วยกยอดไปรายการหน้าเพราะจำกัดด้วยเวลาไม่น่าเชื่อเลยหมดเวลาไปแล้ว1 ชั่วโมงทั้งที่ไม่มีโฆษณาเลยนะเนี่ยสรุปณเวลานี้ตรงนี้เป็นหลักการอีกครั้งหนึ่งว่าเมื่อนำใจมาหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายบริเวณเหนือสะดือขึ้นมานิดหน่อยแล้วเนี่ยเราจะเกิดความสุขเพราะเป็นที่ตั้งของใจหรือเป็นบ้านของใจซึ่งส่งผลไปถึงสมองส่วนที่ก่อให้เกิดความสุขคือสมองซีกซ้ายดังที่เราได้สนทนากันมาในวันนี้แล้วก็จะเกิดความรู้ความสามารถเกิดศักยภาพสูงสุดของมนุษย์เราซึ่งจะได้นำมาสนทนากันในรายการต่อๆไปคนคงคล้ายอีกหลายคน ที่กำลังแสวงหาบางสิ่งที่จะเชื่อมต่อกับความสุขที่แท้จริงแต่คุณก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรคุณผ่านวิธีต่างๆมามากมายแล้วมันก็ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการคุณลองหลับตาเบาๆลองหลับตาเบาๆคุณลองหลับตาเบาๆลองหลับตาเบาๆนึกถึงดวงตะวันที่สว่างอยู่กลางกายของคุณนึกอย่างสบาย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 แล้วคุณจะพบว่าบางสิ่งที่แสวงหาอยู่ตรงนี้เอง ขอให้ท่านผู้ฟังทดลองดูตอนไหนเวลาไหนที่ไหนในอิริยาบถใดก็ได้ตอนนี้เลยก็ได้ถ้าหลับตาได้หลับตาลงเบาๆถ้าทำกิจกรรมอื่นอยู่เช่นขับรถก็ขับไปทำไปนำใจมาหยุดนิ่งๆบริเวณกลางกายของเราโดยนำเรื่องราวต่างๆทั้งเรื่องงานบ้านครอบครัวการเรียนออกไปจากใจของเราชั่วคราวนำบุคคลที่เราเกี่ยวข้องทั้งลูกหลานสามีภรรยาเพื่อนร่วมงานเจ้านายลูกน้องออกไปจากใจของเราชั่วขณะหนึ่งเหมือนเรายกคัทเอาท์ไฟออก
ไฟก็เข้าบ้านเราไม่ได้ ตอนนี้ยกคัทเอาท์ใจออก ใจก็จะว่าง ไม่มีเครื่องผูกพันเป็นไทยเป็นอิสระนำใจที่เป็นอิสระนี้แหละมาหยุดนิ่งๆบริเวณกลางกายของเราอย่างเบาๆอย่างสบายๆไร้การบีบบังคับหรือกดดันไม่กดความรู้สึกให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเป็นเนื้อเป็นตัวของเราเองหยุดนิ่งๆเฉยๆตามสภาวะที่เราทำได้รักษาให้ต่อเนื่องกันนานเท่าที่เราทำได้แต่มีข้อแม้ว่าอย่างสบายๆนะอาจจะนึกถึงดวงอาทิตย์ยามเช้าสว่างๆใสๆดวงกลมโตสีแดงสว่างสดใสอย่างนั้นก็ได้ทำอย่างนี้แหละตรงนี้แหละแหล่งแห่งความสุขที่แท้จริงที่ทุกชีวิตแสวงหาอยู่ในตัวเรานี่เองไม่ต้องใช้เงินไม่ต้องใช้ทองไม่ต้องใช้ยศตำแหน่งชื่อเสียงมีสิทธิ์เข้าถึงความสุขนี้เท่าเทียมกันหมดทุกคนมากน้อยตามความเพียรพยายามและความต่อเนื่องของแต่ละคนความสุขที่ทุกคนแสวงหาอยู่ตรงนี้ตรงศูนย์กลางกายของทุกคนโดยการทำใจหยุดนิ่งๆเฉยๆใสๆสบายๆอย่างเบาๆเป็นธรรมชาติของเราจะพบว่าบางสิ่งที่แสวงหาอยู่ตรงนี้เอง ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่านและครอบครัวจงประสบความสุขความเจริญความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมยิ่งขึ้นไปให้ฉลาดรู้เท่าทันในการใช้สามิตรสุขที่ต้องใช้เหยื่อล่อสามารถทำใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายได้โดยง่ายมีความเพียรอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องเข้าถึงความสุขที่แท้จริงที่ไม่ต้องใช้เหยื่อล่อหรือนิรามิตสุขได้โดยเร็วพลันตราบวันเข้าสู่พระนิพพานเทินขอเจริญพรรายการเดินไปสู่ความสุขโดยพระอาจารย์ธวัชชัยทัชชชโยมีให้ฟังทุกวันเสาร์เวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาทบทวนอีกครั้งเวลาเที่ยงคืนถึงตี 1ทางสถานีวิทยุแห่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ